เรื่องของคุณดอนเนี่ยหลายคนก็มองข้ามช็อตไปถึงเรื่องของการปรับครม.นะคะเมื่อวานนี้ทั้งพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์พูดเหมือนกันว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีลองไปฟังเสียงพลเอกอนุพงศ์ในประเด็นนี้กันดูค่ะโดยเฉลี่ยแล้วผมก็ลงพื้นที่อย่างน้อยสุดพร้อมท่านนายกอย่างน้อยสุดก็ไม่น้อยนะไม่น้อยทีเดียวจะวิพากษ์ว่ายังไงก็เชิญแต่ว่าผมเนี่ยอยู่กับประชาชนแน่นอนผมไม่มีพรรคไม่มีผลประโยชน์นะครับสมมติตั้งการปรับสัดส่วนครม.ถ้าได้มีโอกาสปรับเนี่ยคิดว่าน่าจะมีสัดส่วนของพลเรือนเพิ่มมากขึ้นอีกไหมคะหมายถึงว่าในอย่างที่เรียนนะก็เรียนเดี๋ยวจะว่าผมก็พูดไม่จะเป็นหน้าที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอำนาจท่านเลยนะอยู่ที่ท่านผมว่าท่านเนี่ยจะดูคนที่ทำงานได้ตอบสนองเรื่องงานได้เป็นหลักนะมันจะเป็นใครยังไงเนี่ยแล้วผมก็ท่านคงไม่ได้เล่าให้ผมฟังมั้งไม่ได้เล่าให้ผมฟังท่านจะปรับใครยังไงเป็นสิทธิแล้วควรเคารพสิทธิของท่านนะไม่ควรที่จะไปสลับระลวงถาม